สวัสดีครับวันนี้จะมาทำเสียงเอลวี่โดยพี่แจ็คนะครับแจ็คไรเดอร์นั่นเองก็ลองทำดูนะผมจะพากย์ตามชื่อแล้วกันไม่เสียงปกติของผมเอลวี่กับสหายชีพจอมซนเอลวี่สหายชิปแมนจอมซนวันนี้นะครับผมว่าจะมาแชร์ไว้ดูนะครับมีเอลวี่นะเอลวี่น้องพวกก็เป็นของขวัญใจของทุกเพศทุกวัยไปทั่วเอลวี่กับสหายชิปแมนจอมซนขอโชว์พลังเสียงกันด้วยนะแต่ตัวจนจอใหญ่เป็นครั้งแรกในภาพยนตร์การถ่ายพร้อมเสียงไพเราะอันขยันนะความน่ารักใจเด็กนะที่นี้เพลวี่เจฟฟี่นักติดเพลงผู้ดีเพื่อความสำเร็จจะวางมันจนรับชิปมาสหายนามไซเอลวินไซมอนนะทีโอด้าพวกเราได้ร่วมจำแสงปรากฏการเสียงดนตรีที่เป็นเฮฮาเห็นว่าพวกเราเตรียมเพลงแล้วพวกเราละเมิดเดวิดซอสหวังจะเอาผลประโยชน์น้อยๆของตัวน้อยๆเหล่านี้โดยหวังส่งพวกเราทอคอนเสิร์ตก่อนโดนเข้าเป้าไม่ยอมให้พักยังต้องใช้สมองมนุษย์บวกกับหัวใจอันซับซ้อนของคิดมั้งพาครอบครัวของเราคืนมาก่อนที่จะได้หลุดไปใช้เสียงภาษาไทยหน่อยแจ็คไม่ได้นะจ๊ะติดตามดูได้นะตอนนี้กำลังดูรู้สึกสภาพสตันเหมือนกับเจ้าของเลยขอบคุณมาก